คุณทางท่านหัวหน้าแผนกนะครับแล้วก็ของทางท่านผู้อาจารย์แผนกช่างยนต์นะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้ทางของกลุ่มผมนะครับอาจารย์ครับก็คือของกลุ่มชมรมศิษย์เก่าวิศวะกระบะก็คือของกลุ่มวิศวกรคนไทยเด็กไทยนะครับพอดีว่าคือทางกลุ่มผมนะครับคือเหมือนกับมีโอกาสได้ทำชิ้นงานนวัตกรรมก็คือทำเป็นผลงานก็คือทำเป็นโปรเจกต์จบนะครับตอนที่เรียนกันแล้วก็ทีนี้คือว่าผมก็คือได้จบกันแล้วนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้รวมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับเหมือนกับมีโอกาสได้สร้างนวัตกรรมชิ้นงานเนี้ยคือทำขึ้นมาใหม่พอดีผมลองทำเป็นเครื่อง Air PLT นะครับหรือเครื่องกำจัดไรฝุ่นก็คือเกี่ยวกับฝุ่นละอองเกี่ยวกับภูมิแพ้เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจของเราตรงนี้ขึ้นมาผมก็เลยลองทำเป็น2ทฤษฎีนะครับระหว่างทฤษฎีของการกรองอากาศหรือการฟอกอากาศนะครับกับทฤษฎีของการดูดฝุ่นผมลองนำเอา2หลักการทฤษฎีตรงนี้ลองเข้ามาผสมผสานประยุกต์ในโปรดักต์งานตรงนี้และก็ชิ้นงานตรงนี้ดีไม่ดีไงในวันนี้นะครับผมอยากให้ของทางท่านครูอาจารย์ทุกท่านก็ลองใช้ดุลยพินิจนะครับลองแสดงความคิดเห็นกับผลงานที่พวกผมนะครับเราออกแบบมาขึ้นมาได้และก็จุดประสงค์ที่ผมมาในวันนี้หนึ่งนะครับอาจารย์ครับคือผมต้องการอยากมาประชาสัมพันธ์โปรโมทผลงานฝีมือของคนไทยและก็สุดท้ายอยากถือโอกาสนี้นะครับผมอยากมาเชิญครูอาจารย์ทุกท่านนะครับท่านใดที่พอจะมีเวลาว่างพอดีช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผมจะจัดงานนวัตกรรมไทยของคือที่เป็นคลองธานีกันก็เลยอยากถือโอกาสนี้นะครับอยากมาประชาสัมพันธ์เชิญครูอาจารย์นะครับท่านใดที่พอจะมีเวลาว่างก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมดูงานที่เมืองคลองธานีของเราได้เช่นกันนะครับทีนี้ผมสอบถามนิดนึงครับอาจารย์ครับมีอาจารย์ท่านใดไหมครับเราเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือแพ้ฝุ่นละอองอะไรต่างๆไม่มีไหมครับไม่มีมีและอาจารย์ผมสอบถามนึงครับมีอาจารย์ท่านใดเราใช้เครื่องกรองอากาศหรือฟอกอากาศที่บ้านมีไหมครับไม่มีนะครับอาจารย์มีใช่ไหมครับแสดงว่าอาจารย์เป็นคนมีฐานะมากๆเลยนะครับและอาจารย์ครับอาจารย์ทุกท่านผมเชื่อนะครับอาจารย์น่าจะมีเครื่องดูดฝุ่นใช้กันที่บ้านมีนะครับและผมขออนุญาตให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทางท่านครูอาจารย์ท่านใดที่อาจารย์มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับอาจารย์ครับเครื่องดูดฝุ่นของอาจารย์เนี่ยคือเขานะครับมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับทางท่านครูอาจารย์คืออาจารย์สามารถนำเอาเขานะครับคือไปดูดฝุ่นกำจัดฝุ่นที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเลี่ยงได้หรือเป็นไปได้ผมอยากให้ของทางท่านครูอาจารย์เลี่ยงนะครับจะมีอยู่2ห้องหลักๆเลยนะครับที่ไม่อยากแนะนำให้นำเอาเขาเอาไปใช้หรือเอาไปดูดเท่าไหร่1นะครับอาจารย์ก็คือห้องนอนของเรานะครับที่แรกเลย2อาจารย์ครับนั่นก็คือห้องแอร์หรือห้องปิดนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวปัญหาแพร่กระจายฝุ่นละอองตรงนี้มากที่สุดเพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นของเรานะครับโทษนะครับเอาตั้งแต่ราคาหลักพันจนหลักหมื่นเนี่ยคือออกแบบการทำงานหรือการดับจับก็คือการเก็บฝุ่นนะครับก็คือออกแบบประเภทเป็น2ลักษณะก็คือถุงฟองถุงผ้าถุงฝุ่นถุงกระดาษและปัญหานะครับเมื่อเวลาเราใช้เสร็จคือเราก็ต้องถอดนำส่วนถุงนี้คือเอาไปทิ้งเอาไปขว้างแล้วก็ทำให้มันเกิดการฟุ้งกระจายดังนั้นคนไทยของเรานะครับก็เลยไม่ค่อยมักนิยมนำผลงานตรงนี้ออกมาใช้กันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ชิ้นงานที่ผมทำขึ้นมาในวันนี้อาจารย์ครับที่ผมขอความอนุเคราะห์นำเอาน้ำที่แผนกช่างยนต์ของอาจารย์มานะครับผมเลยลองนำเอาทฤษฎีใกล้ตัวนั่นก็คือน้ำลองมาเป็นหัวใจหลักของชิ้นงานตรงนี้ผมเลยลองออกแบบทำเป็นทฤษฎีนะครับก็คือการหักตกกระทบนะครับของเหลวนะครับและชิ้นงานทุกชิ้นผมจะออกแบบเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดมันจะไม่มีแรงสื่อทางกระแสไฟฟ้าเดี๋ยวอาจารย์มาลองรับชมดูนะครับก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามทีนี้ผมจะลองเอาน้ำก็คือเติมเข้าไปในส่วนตัวถังก็คือเราจะเติมน้ำสักประมาณ1 ลิตรหรือประมาณ 1.5 ลิตรและน้ำในวันนี้นะครับมันจะเป็นแค่น้ำสะอาดหรือน้ำเปล่าธรรมดาของเราแต่ทีนี้ถ้าของทางท่านครูอาจารย์ท่านใดที่บ้านนะครับหรือเราเนี่ยพอที่จะมีพวกประเภทน้ำยาฆ่าเชื้อหรือเทปตอนคือเราสามารถเติมน้ำยาฆ่าเชื้อหรือเทปตอนนี้คือมาผสมที่น้ำนะครับเมื่อเวลาเราดูดในส่วนพวกฝุ่นละอองหรือสิ่งระบบต่างๆคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันจะเข้ามาตกลงที่น้ำคือชัวร์ๆนะครับเราก็จะตัดปัญหาเรื่องของการฟุ้งกระจายฝุ่นละอองตรงนี้ขึ้นมาและจะมีในอีกกรณีนึงสำหรับคุณครูอาจารย์ท่านใดที่บ้านหรือห้องนอนของอาจารย์นะครับที่เป็นห้องอับหรือกลิ่นอับเวลาเรารับประทานอาหารอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถนำเอาพวกสมุนไพรไทยก็ได้ตะไคร้หอมมะลิใบเตยผิวมะกรูดคือเราชอบกินไหนคือเติมกลิ่นนั้นนะครับอาจารย์คือมาผสมที่น้ำจะทำให้ห้องของเราเนี่ยมีบรรยากาศที่หอมสดชื่นเหมือนกับเราสร้างบรรยากาศหรือฟอกอากาศนี้ขึ้นมาใหม่ทีนี้โทษนะครับมีอาจารย์ท่านใดแพ้กลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมีไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ห้องพักครูช่างยนต์ของอาจารย์นะครับมีบรรยากาศที่ผมจะลองเอาอย่างที่คุณครูอาจารย์ใช้กันที่บ้านผมจะลองเอาอย่างน้ำยาปอกผ้านุ่มลองมาผสมแล้วผมจะลองทำให้ห้องอาจารย์มีบรรยากาศที่หอมมาดูกันครับเอาสักฝาหนึ่งนะครับอาจารย์ไม่ต้องมาเยอะแล้วก็ชิ้นงานตัวที่2นะครับอาจารย์ผมจะออกแบบทำเป็นก็คือท่อดูดอากาศหรือดูดในส่วนของฝุ่นและทีนี้
ผมจะออกแบบดีไซน์คือให้ท่อเขาตรงเนี้ยคือให้มันหักตกลงกระทบที่น้ำเมื่ออากาศหรือฝุ่นนะครับอาจารย์ครับวิ่งผ่านเข้ามาตกลงกระทบที่น้ำก็จะทำให้น้ำของเราตรงเนี้ยคือคล้ายๆกับมันเกิดการม่านน้ำหรือการดับจับนะครับก็คือจะทำให้โมเลกุลของน้ำของเราตรงเนี้ยมันเกิดการแตกตัวหรือการผ่านอากาศหรือการฟอกอากาศและเราก็จะนำเอาอากาศที่เขานะครับตกลงน้ำก็คือดึงกลับมากองเป็นอากาศให้เราใหม่ก็คือเราจะนำเอาอากาศเนี่ยผ่านเข้ามาช่องอากาศช่องเนี้ยช่องเดียวทีนี้ผมก็เลยลองออกแบบทำเป็นตัวฟองน้ำฟิลเตอร์ตัวที่2กองไม่ให้นะครับฝุ่นตรงเนี้ยมันฟุ้งกระจายขึ้นมาสู่อากาศถ้าฟองน้ำฟิลเตอร์ตรงเนี้ยมันยังกรองไม่ละเอียดอีกนะครับทีนี้ผมก็เลยลองทำเป็นตัวฟองน้ำฟิลเตอร์ตัวที่3กองดักจับอีกชั้นหนึ่งและก็ตัวที่4ก็คือจะคล้ายๆกับหม้อกรองอากาศที่อยู่ภายตัวเรือของเราแต่ทีนี้ถ้าในส่วนโรงพยาบาลนะครับหรือทางการแพทย์เราจะเรียกว่าผ้าเฮปปาฟิลเตอร์แล้วก็เฮปปาตรงเนี้ยมันจะช่วยกรองพวกฝุ่นละอองแบคทีเรียของเราได้ถึง 0.02 ไมครอนและก็อากาศนะครับเมื่อออกมาก็คือจะออกมาช่องอากาศช่องเนี้ยก็คือผ่านเฮปปาออกมาแล้วนะครับก็คือจะได้อากาศใหม่ก็คือจะได้อากาศออกมาช่องอากาศช่องนี้ทีนี้ผมก็เลยลองทำเป็นตัวฟิลเตอร์ตัวหนึ่งกรองไม่ให้ฝุ่นมันออกมาสู่อากาศมันก็จะเหมือนกับหน้ากากอนามัยของเราที่สามารถที่จะสูดอากาศตรงนี้ได้เดียวอาจารย์ครับผมจะทำตัวกรองอากาศตัวหนึ่งขึ้นมาคือพวกผมเรียกว่าตัวบิ๊กโน้ตนะครับมันจะเป็นในส่วนก็คือตัวแผ่นคาร์บอนฟิลเตอร์และทีนี้ผมทำช่องดูดอากาศตรงนี้คือมันเล็กและคือมันแคบมากนะครับคือถ้าพูดตามหลักแนวทางทฤษฎีของจริงเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะดูดนำเอาอากาศจากระยะไกลของเรานี้คือดึงเข้ามาได้แต่สมมุติว่าถ้าเรานะครับอาจารย์ครับนำมาเขาลองไปเปิดการทำงานเนี่ยอย่างควบคู่กับพัดลมหรือแอร์ของเราที่บ้านนะครับที่เขานะครับพัดอากาศฟิลตกมาเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเหมือนกับการดึงหรือการกรองการฟอกนี้ได้อย่างเช่นอาจารย์ครับอาจารย์ลองสังเกตไหมครับหลังพัดลมที่บ้านของอาจารย์มีอะไรครับถูกและอาจารย์ท่านใดที่นอนห้องแอร์หรือห้องปิดอาจารย์ลองสังเกตนะครับทั้งที่เป็นห้องปิดนะครับว่าทำไมถึงมีฝุ่นที่ติดตามบนเตียงฝุ่นมาจากไหนแต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะนำเอาเขาไปเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นะครับอาจารย์เราเปิดแค่ก่อนนอนระยะสั้นๆวันละ5 ถึง 15 นาทีเพราะว่าข้อเสียของเขาครับอาจารย์1คือมันเสียงดังคือเรานอนไม่หลับ2นะครับถ้าเราเปิดนานๆไปคือมันจะทำห้องเรามีความชื้นทำให้เราเกิดปัญหาเป็นปอดบวมตรงนี้ได้ง่ายทีเดียวชมกันนะครับอากาศจะดูดเข้าและอาจารย์ลองดูที่น้ำนะครับน้ำจะผ่านแล้วก็แตกตัวอากาศออกหินที่เราเติมลงไปมาชมกันครับ